วัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเรา2คนแตงค่ะและเตยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรา2คนอยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะจะมาติดตามเรื่องของพายุราอีที่จะเข้าไทยคืนนี้แล้วค่ะเรื่องพายุต้องสอบถามท่านนี้เลยนะคะนายสงกรานต์อักษรรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ท่านจะมาให้ข้อมูลเราค่ะสวัสดีค่ะท่านสวัสดีครับค่ะเห็นว่าคืนนี้เนี่ยพายุจะเข้าประเทศไทยแล้วนะคะอยากทราบทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุแล้วก็พายุลูกนี้จะส่งผลกระทบต่อบ้านเราเมื่อไหร่คะท่านตอนนี้นะครับพายุก็เข้ามาขึ้นฝั่งเวียดนามเข้ามาแล้วอยู่บริเวณชายแดนประเทศลาวนะครับตอนณเวลานี้นะครับก็คาดว่าก็จะเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับแถบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผลกระทบของพายุลูกนี้นะครับก็เริ่มมีฝนเข้ามาแล้วนะครับในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นฝนที่ปกคลุมในบริเวณกว้างนะครับตั้งแต่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับตั้งแต่จังหวัดแถวจังหวัดบึงกาฬมุกดาหารลงมาจนถึงอุบลนะครับลักษณะของพายุตัวนี้ก็คาดว่าจะเคลื่อนที่เมื่อเข้าประเทศไทยแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปด้านตะวันตกนะครับด้านทิศตะวันตกก็อาจจะลดกำลังลงนะครับระหว่างเข้าประเทศไทยก็คงจะเหลือเป็นพายุ depressionแล้วพื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบหนักที่สุดคะและต้องระวังอะไรบ้างคะครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในแรกเริ่มนะครับแล้วก็ค่อนข้างมากนะครับก็คือทางภาคอีสานนะครับทางอีสานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะได้รับฝนสะสมค่อนข้างมากนะครับอาจจะเกิดลักษณะของน้ำท่วมขังได้นะครับในวัน2วันนี้นะครับโดยเฉพาะทางอีสานใต้นะครับอันนี้ก็ต้องเน้นทางอีสานใต้ส่วนอีกภาคหนึ่งนะครับในระยะต่อไปเนี่ยก็คือภาคตะวันออกนะครับก็จะยังมีฝนตกหนักได้เพราะว่าภาคตะวันออกนี่มีฝนตกหนักมา 2-3 วันแล้วนะครับฝนสะสมก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยวันนี้และวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ควรระมัดระวังนะครับอาจจะมีน้ำท่วมขังนะครับอาจจะทำให้การจราจรติดขัดได้นะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็จะมีฝนที่ซึ่งตกอาจจะไม่มากนักนะครับแต่เป็นฝนที่ตกต่อเนื่องไปนะครับส่วนภาคเหนือและก็ภาคกลางตอนล่างและตอนบนนะครับก็ต้องระวังนะครับในวันที่ 15-16 ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับสำหรับอิทธิพลจากพายุลูกนี้นะครับสำหรับภาคใต้ส่วนใหญ่ก็แล้วก็เป็นเรื่องของชาวประมงนะครับเพราะว่าคลื่นลมจะแรงขึ้นนะครับพายุที่เข้ามานี้นะคะเขื่อนไหนจะได้รับน้ำบ้างคะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ได้รับน้ำเพิ่มก็คือทางภาคอีสานนะครับเขื่อนต่างๆในภาคอีสานก็ยังเป็นเขื่อนขนาดกลางนะครับส่วนเขื่อนใหญ่ๆที่เราคาดว่าน่าจะได้รับเนี่ยก็น่าจะได้รับอันนี้สงอยู่บ้างนะครับก็คือทางเขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนสิริกิติ์ก็อาจจะได้น้ำเพิ่มมานะครับแต่ก็ไม่ได้มากนักนะครับค่ะต้องขอบคุณท่านสงกรานต์อักษรรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยามากนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลเราในวันนี้ค่ะค่ะส่วนช่วงนี้นะคะไปพบกับคุณสำนึกและคุณเคารพที่ห้องส่งกันค่ะมาถึงช่วงบอกรักขับขี่ปลอดภัยด้วยทุนคนไทยแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสำนึกสวัสดีค่ะคุณเคารพวันนี้นะคะกรมการขนส่งทางบกอยากจะขอย้ำเรื่องการซื้อขายรถโดยการห้ามโอนลอยเด็ดขาดค่ะใช่ค่ะต้องมาย้ำกันอีกครั้งนะคะเพื่อให้การซื้อขายรถนั้นถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนใช่ไหมคะคุณสำนึกใช่แล้วครับน้องแตงน้องเตยอย่างเช่นปัญหาที่เคยพบว่ามีรถฝาแฝดทะเบียนซ้ำซ้อนกันอาจเกิดจากกลุ่มมิจฉาชีพนำรถที่โจรกรรมมาหลอกขายและทำการปลอมแปลงใบคู่มือจดทะเบียนรถหรือปลอมแปลงเอกสารทางราชการซึ่งรถที่นำไปสวมทะเบียนอาจมีการแก้ไขตัวเลขรถร่วมด้วยมักเกิดขึ้นกับการซื้อขายรถด้วยวิธีการโอนลอยที่ผู้ซื้อไม่นำรถไปดำเนินการจดทะเบียนและตรวจสอบสภาพรถด้วยตนเองตามขั้นตอนของกรมการขนส่งทางบกโดยมอบให้ผู้ขายเป็นผู้ดำเนินการแต่เพียงฝ่ายเดียวทำให้เกิดช่องว่างในการปลอมแปลงเอกสารจนอาจเป็นสาเหตุของการสวมทะเบียนรถดังเช่นที่ปรากฏเป็นข่าวครับโดยการซื้อขายรถที่ถูกต้องนั้นต้องนำรถเข้าตรวจสภาพเพื่อตรวจสอบความถูกต้องทางทะเบียนทุกครั้งครับซึ่งผู้ซื้อควรดำเนินการโอนทะเบียนรถด้วยตนเองเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพและต้องตรวจสอบหลักฐานเกี่ยวกับตัวรถโดยละเอียดโดยเฉพาะสภาพรถต้องตรงตามที่ระบุในคู่มือจดทะเบียนหากมีการแก้ไขดัดแปลงสภาพรถก็ต้องมีเอกสารหลักฐานระบุชัดเจนและเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับสามารถนำหลักฐานไปขอตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นรวมทั้งนำรถเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องณสำนักงานขนส่งจังหวัดหรือสำนักงานขนส่งสาขาที่รถนั้นจดทะเบียนพร้อมกันทีเดียวเลยก็ได้ครับ
ค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะดังนั้นผู้ซื้อและผู้ขายจึงควรไปดำเนินการทางทะเบียนให้ถูกต้องเพื่อความสบายใจทั้ง2ฝ่ายนะคะค่ะส่วนทางด้านกปท.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกจะนำเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะคะมาร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยรถกระบะหมวด1ทอผู้เฒ่าสศลาทางอินเทอร์เน็ตได้ที่ www.ทะเบียนรถ .com ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30 กันยายนนี้ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะกรมการขนส่งทางบก Everyday for Everyone ทุกๆวันเพื่อทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดี ส ค่ะ วัสดีครับ บ๊ายบาย สนับสนุน